ใช่ไหมครับเบิร์ตใช่ครับใช่โอ้เป็นบ้านสไตล์ยุโรปแล้วก็นี่สูงกี่ชั้นนะเนี่ย5 ชั้นครับด้านหน้าแอปโพสก็คือเราดีไซน์มาแบบไม่มีรั้วเลยนะผมคิดว่ามันแคบแล้วครับถนนเราก็เลยขอให้ประตูบ้านเป็นรั้วไปเลยครับข้างหน้าก็ทำบัฟเฟอร์ไว้ครับเผื่อแบบบางครั้งมีมอเตอร์ไซค์มาจอดมีคนมาส่งของแล้วถ้าพี่แกเห็นข้างๆ2ฝั่งเนี่ยมีประตูอยู่เราไม่อยากให้เซอร์วิสหรือเมดเขาเดินผ่านตรงกลางก็ให้เดินผ่านสวนข้างๆมาครับมารับของมาอะไรแบบนี้หรือคนรถออกประตูนี้เมดออกประตูนี้โดยที่ไม่ต้องผ่านตรงกลางเพราะเราอยากให้ตรงกลางมีแต่โอนเนอร์นะครับแต่ว่าพอดีไซน์ข้างหน้ามาเป็นแบบนี้เนี่ยมีวางเป็นแบบต้นไม้ต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้ได้ฟีลลิ่งที่ดีนะแล้วก็เหมือนกับว่ามันเป็นอาคารแบบในยุโรปจริงๆเลยใช่มันเหมือนมีโจทย์ว่าอยากได้สวนอังกฤษแล้วที่ไหนก็ตรงนี้แหละมั้งแล้วมันก็ใช้งานได้ดีด้วยมันอยู่ข้างหน้าพอดีได้ประโยชน์ครับจากระยะเซตแบ็กของกฎหมายด้วยนะครับแล้วก็การเลี้ยวเข้าบ้านก็ดีขึ้นมีที่มีทางเดินเข้าบ้านมองเห็นบ้านอย่างชัดเจนไม่ต้องชิดถนนเกินไปประมาณนั้นครับซึ่งบ้านที่เราเห็นเนี่ยหน้าตาเป็นสไตล์ยุโรปนะครับแล้วก็มี approach แบบนี้แต่จริงๆแล้วเราอยู่กันที่อารีนะฮะก็จริงๆซอยเนี่ยโอ้โหค่อนข้างจะแคบเลยครับเพื่อนบ้านต่างๆนี่คือหนาแน่นมากแน่นปึกเลยครับรอบด้านที่ดินที่เบิร์ตบอกพี่ก็คือประมาณ200 กว่าแต่ว่าทำมาเป็นบ้านแนวตั้ง5 ชั้นครับพื้นที่ประมาณ 2,500 ตารางเมตรเลยนะครับโอ้โหซึ่งก็ถือว่าจริงๆการทำบ้านทรงสูงแนวตั้งที่แบบเป็นครอบครัวอยู่กันหลายคนแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างฮิตเหมือนกันคือมันตอบโจทย์คนในเมืองมั้งผมว่าก็คือมันเป็นมัลติโฮมเนาะอยู่กันได้หลายครอบครัวประมาณนั้นครับให้เบิร์ดเล่าถึงโจทย์หรือว่า requirement ของเจ้าของให้ฟังหน่อยครับโจทย์ก็ง่ายๆเลยครับอยากได้บ้านซึ่งไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบ้านอะไรทีนี้เราก็มาคิดจากคนในครอบครัวเขามีลูกอยู่ลูกกำลังจะโตมีคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าของบ้านอีกเพราะฉะนั้นก็แบ่งเซกเมนต์ของตึกเลยครับให้มันเป็นมัลติโฮมด้านบนก็เหมือนมีบ้านลูกอยู่2 หลังตรงกลางก็เป็นบ้านของคุณพ่อคุณแม่กับเจ้าของบ้านข้างล่างเป็นส่วนกลางและชั้นล่างที่สุดเอาไว้จอดรถอะไรประมาณนี้ครับก็มันก็เลยเป็นบ้านที่เหมือนมีบ้านซ้อนบ้านอยู่ข้างในอีกทีนะครับก็เลยเรียกว่าเมซองตามภาษาฝรั่งเศสแปลว่าบ้านแล้วก็ทีนี้เรื่องของแนวคิดในการออกแบบภายนอกเนี่ยคือมีโจทย์จากเจ้าของบ้านเลยไหมใช่ครับมันเป็นความชื่นชอบของเจ้าของบ้านแล้วกันคือเบิร์ดทำงานตามโจทย์โอเคเจ้าของอยากได้บ้านทรงยุโรปทีนี้ในทรงยุโรปมันมีอะไรบ้างแล้วเราจะเอาทรงยุโรปยกมาตั้งไว้ในไทยเลยเหรอมันก็เกิดเป็นความสนุกครับระหว่างสถาปนิกที่มีความคิดโมเดิร์นกับคลาสสิกมารวมกันละเราก็ศึกษามันอาคารยุโรปเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเช่นมันมีซุ้มโค้งนะมันมีคิ้วบัวมันมีขยักนะทีนี้เราก็นำมันมาใช้ยังไงเท่านั้นเองเราไม่ได้แบบไปลอกอาคารใดอาคารหนึ่งมาวางไว้แต่เหมือนเรากำลังจะผลิตอาคารที่มีกลุ่มของอารมณ์เนี้ยอย่างไรเท่านั้นเองมันก็เลยได้ออกมาเป็นอาคารที่บางส่วนมันดูเหมือนโมเดิร์นเป็นสี่เหลี่ยมบางส่วนก็จะมีซุ้มโค้งประกอบนะครับแต่ว่าตอนตั้งต้นมันไม่ได้มีชัดเจนว่าอยากได้เป็นแบบ French Renaissance นะหรืออยากได้เป็นแบบ Gothic เป็นอะไรต่างๆไม่มีชัดเจนนะเหมือนบูรณาการคลาสสิกแล้วเอามาคิดแบบคนโมเดิร์นประมาณนั้นมันก็ได้บ้านคลาสสิกเหมือนกันแต่ถามว่าอยู่ยุคอะไรผมตอบไม่ได้ถามว่าได้มาจากประเทศอะไรผมก็ไม่รู้แต่ว่าในวิธีการของคลาสสิกมันก็จะมีเรื่องของออเดอร์นะหรือริทึมบางอย่างที่เรายังคงไว้อยู่เอาไว้อยู่เช่นมีการใช้หน้าต่างซ้ำมีการเจาะฟาสาดที่เท่ากันแล้วจัดการกับมันมีการทำเสาขนาดใหญ่เพื่อแสดงถึงน้ำหนักแสดงถึงพลังแต่ย่อมันให้มันชดช้อยลงนะครับอย่างลูกเล่นของการย่อพวกนี้ครับถ้าเรามาดูมันเยอะแยะชดช้อยเต็มไปหมดเลยเสามันใหญ่ครับพอเราจะย่อมันเนี่ยครับเราก็อาจจะเอาออเดอร์มันมาเรียงใหม่ให้น่าสนใจแล้วก็มาสตั๊ดดี้กันทำให้มันสวยครับแล้วมันก็เลยได้เชฟเหล่านี้ออกมารวมถึงพวกเสาอาคารพวกนี้ครับมันก็จะถูกย่อจากไอ้สิ่งเหล่านี้แล้วก็กระจายตัวออกไปเพราะฉะนั้นแสดงว่ามันมีวิธีการทำ1แบบและมันถูกนำไปใช้ซ้ำๆมันเป็นวิธีการของคลาสสิคอลครับพอเราได้ขนาดของการย่อมาแล้วเนี่ยเราก็เอามารีออเดอร์ใหม่ครับเอามาใช้ทั้งตึกเลยเช่นตรงนี้ใช้2 ส่วนตรงข้างๆใช้1 ส่วนแล้วก็ใช้ซ้ำไปเรื่อยๆทั้งตึกเลยครับ
อีกอย่างหนึ่งที่เห็นก็คือความ symmetry อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งมันก็เป็นรูปแบบที่เราก็จะเห็นบ่อยๆอยู่แล้วในคลาสสิกนะครับถูกต้องทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามาย่อยเป็น element เนี่ยมันพอจะเห็นในตัว arch โค้งที่เบิร์ดเลือกใช้นะแล้วก็ในส่วนพวกช่องเปิดอันนั้นก็จะใช้เป็นแบบเหล็กนี้ป่ะฮะใช่ครับกับตรงประตูอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ครับมันก็จะเป็นพวกเหล็กโรดไอออนครับเหล็กโรดไอออนเนี่ยวิธีการทำมันก็คือเหมือนเลือก element เอามาประกอบกันซึ่งเราก็ทำเหมือนเดิมครับย่อมันลงครับคือผมมองว่าบ้านหลังนี้คงไม่ใช่ลายดอกไม้ชดช้อยขนาดนั้นเพราะว่าอย่างที่ผมบอกมันรีออเดอร์มันทำใหม่เราก็ทำใหม่แล้วเราก็คิดใหม่อาจจะมันทำให้ดูสะอาดตาขึ้นอยู่กับเราได้นานขึ้นเหมาะกับยุคสมัยมากขึ้นประมาณนั้นนะครับพอถ้าเราไปเอาแบบว่าออริจินอลมาเลยมันก็อาจจะดูแบบแปลกแยกไปนิดนึงใช่อีกหนึ่งวัสดุหลักเลยครับที่ใช้กลุ่มบริเวณภายนอกนะครับซึ่งพี่คิดว่าน่าจะเป็นหินหรือเปล่ามันเป็นกระเบื้องครับเป็นกระเบื้องนะครับเป็นกระเบื้องครับคือบางครั้งหินกับสภาพอากาศในเมืองไทยขี้ฝุ่นในเมืองไทยมันดูแลยากเราเลยใช้กระเบื้องครับมันจะมีการเอากระเบื้องไปตัดปาดเจียแล้วก็ใช้ตัวมันเลยครับทำให้มันดูลึกขึ้นนะครับอันนี้คือเทคนิคของมันเพื่อทำให้อาคารยังได้ฟีลเหมือนการใช้หินอยู่ที่เราใช้กระเบื้องเพราะว่าเราอยากคอนโทรลสีให้มันเหมือนกันครับเพราะว่าบางทีเราใช้หินแล้วมันใช้เยอะมันอาจจะคอนโทรลยากอีกอย่างนึงคือพวกคราบต่างๆหินมันก็จะจัดการยากดูแลยากซะหน่อยเพราะฉะนั้นมันเลยใช้กระเบื้องครับถ้าเกิดพี่แกรูปดูมันจะเนียนมากเลยมันใช้วิธีการของหินครับเหมือนการปั่นหินพอเราตัดเสร็จปุ๊บเราก็เจียด้วยน้ำปั่นด้วยน้ำเพราะฉะนั้นกระเบื้องทุกชิ้นมันถูกตัดมาแล้วเรามาประกอบที่หน้างานครับแสดงว่าเวลามันมาเป็นแผ่นเนี่ยคือบนล่างมันจะเรียบร้อยมาแล้วแต่ข้างๆมันอาจจะตัดได้ครับแล้วก็ค่อยมาต่อกันทีนี้สิ่งที่น่าสนใจมันก็คือต้องมาเช็คด้วยนะว่ามันทำได้เล็กที่สุดเท่าไหร่แล้วก็เนี่ยครับคือเล็กที่สุดเท่าที่เราทำได้บางอันเราก็ซ่อนเพราะมันเล็กขนาดนี้ไม่ได้เราก็เอาแผ่นซ่อนไว้ข้างหลังเอาแผ่นชนเข้าไปข้างหน้าเพื่อให้มันได้ใหญ่ที่สุดเท่าที่มันตัดได้ก่อนแล้วมันเลือกประมาณนี้ครับซึ่งก็จะใช้เป็นเทคนิคแบบนี้เนี่ยทั้งหมดระนาบทั้งหมดเลยใช่ครับแต่มันจะเป็นกระเบื้องหินถ้าให้พี่แก๊ปถอยมาดูนิดนึงมันจะเป็นแค่2ชั้นนะเราประหยัดมันหน่อยครับแล้วข้างบนที่เราเห็นนะครับมันเป็นสีครับโอ้มันไม่ได้สัมผัสแล้วไงก็คือส่วนชั้นข้างบนเนี่ยจะเป็นการพ่นสีเท็กเจอร์ลงบนพื้นปูนเลยใช่ครับตั้งแต่ชั้น3เป็นต้นไปก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่มันก็ช่วยเซฟคอสได้ใช่ครับสำหรับกระเบื้องกรูดผนังภายนอกที่บ้านหลังนี้เลือกใช้จะเป็นของแบรนด์ Armo นะครับซึ่งก่อตั้งในปี 2010 ครับ Armo เองเป็นบริษัทนำเข้ากระเบื้องแล้วก็พื้นไม้เอนจิเนียร์เกรดพรีเมียมจากอิตาลีเลยนะครับทาง Armo เองจะมีกระเบื้องให้เลือกหลากหลายเลยนะครับทั้งลายหินอ่อนและที่พิเศษก็คือแต่ละลายจะมีแพทเทิร์นมากกว่า40หน้านะครับเวลาที่เรานำไปใช้กรูดผนังหรือว่าปูพื้นเนี่ยก็จะมีความแรนดอมไม่ซ้ำกันแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติครับสำหรับกระเบื้องที่กรูหน้าบ้านเนี่ยจะเป็นรุ่น Limestone สี Ivory นะครับนอกจากนั้นภายในบ้านหลังนี้ก็ยังเลือกใช้กระเบื้อง Armo อีกหลายจุดเลยที่โดดเด่นคือกระเบื้องขนาดใหญ่ขนาด120 คูณ 280 เซนติเมตรนะครับที่กรุโถงลิฟต์ทุกชั้นหรือกระเบื้องที่ตัดด้วยวอเตอร์เจ็ตและนำมาปูพื้นเป็นแพทเทิร์นขาวดำนะครับรวมทั้งกระเบื้องโมเสจหรือบริเวณบันไดอยู่ที่เราจะนำไปคัสตอมไมซ์ตามแพทเทิร์นที่ต้องการได้เลยครับโดยคุณสมบัติของกระเบื้องนอกจากจะไม่ดูดซึมคราบแล้วก็ยังทนต่อการขูดขีดทนกรดด่างตามมาตรฐานของกระเบื้องอิตาลีที่เขามีมาตรฐานอุตสาหกรรมกระเบื้องยุโรปควบคุมอยู่ครับและทาง Armo เองก็ยังได้นำเข้าพื้นไม้เอนจิเนียร์จากอิตาลีนะครับซึ่งมีแพทเทิร์นสวยงามมีดีเทลที่ประณีตเป็นเอลิเมนต์ที่เพิ่มความคราฟต์ให้บ้านดูมีเสน่ห์แล้วก็โดดเด่นครับถ้าเกิดว่าใครสนใจกระเบื้อง Armo นะครับสามารถไปดูของจริงได้ที่โชว์รูมนะครับตรงศรีนครินทร์ 45แล้วผมจะทิ้งคอนแทคไว้ให้บนหน้าจอรวมถึง description ใต้คลิปด้วยครับเบิร์ดก็พาเข้ามาด้านในนะครับชั้น1เท่าที่เห็นก็คือเป็นที่จอดรถซึ่งจอดได้หลายคันเลยนะครับประมาณ10 ถึง 12 คันครับอันนี้ก็คือเป็นโจทย์เจ้าของอยู่แล้วโจทย์ของเจ้าของแล้วก็ไม่รวมตรงกลางนะตรงกลางก็คือให้ซ้อนกันเข้าไว้ได้ที่มันแคบครับที่นี่เพราะฉะนั้นชั้น1มันก็เลยต้องเป็นที่จอดรถเพราะว่าข้างบนมันอาจจะต้องมีใครมาพอสมควรแต่ว่าสิ่งที่พี่ชอบก็คืออย่างเนี้ยลายกระเบื้องต่างๆเนี่ยก็จะเห็นว่าก็มีความประณีตนะครับไอ้ตรงที่เป็นเส้นแนวตรงกลางก็แพทเทิร์นนึงที่จอดก็อีกแพทเทิร์นนึงด้วยใช่ครับคือมันก็มาจากหน้าบ้านเนาะแล้วที่จอดรถเราก็อยากจะให้มันสวยซะหน่อยเรียกว่าเป็นน้ำจิ้มแล้วกันก่อนเข้าไปข้างในอันนี้ยังแค่เบาๆใช่แล้วก็ด้านหลังของตรงนี้ก็คือจะเป็นทางเข้าหลักที่เวลาจอดเสร็จ
จุด สมาชิกในบ้านก็คือจะเข้าตรงนี้นะใช่ครับเข้าทางนี้เพราะว่าไม่งั้นชั้น1มันจะไม่มีจุดพักเลยครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดรับแขกจุดรอแขกบางทีข้างบนชั้น2จัดงานเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นจุดต้อนรับแขกหรือบางทีมีคนมารอพบเจ้าของบ้านก็จะรอตรงนี้แหละเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นฟังก์ชันสำคัญมากๆอันนึงเลยถ้าเกิดว่าเราเข้าทางด้านนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามีบันไดขึ้นไปนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเองก็มีลิฟต์ให้ด้วยใช่ครับซึ่งก็อันนี้ให้พูดนิดนึงแล้วกันว่าเราจะเห็นว่าประตูมันมีการเอียงองศาด้วยซึ่งก็เดาว่าน่าจะเป็นเรื่องของฮวงจุ้ยถูกต้องครับบ้านหลังนี้มีฮวงจุ้ยทั้งหลังเพราะฉะนั้นเราก็ทำงานดีลกับฮวงจุ้ยคือผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่หลบเลี่ยงไม่ได้แล้วล่ะในยุคปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นเราปะทะมันเลยครับแล้วก็แก้โจทย์ละกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีสันไม่ว่าจะเป็นเรื่อง planning ไม่ว่าจะเป็นองศาประตูเพิ่งเคยทำครั้งแรกครับเอียงแบบนี้ครับแล้วก็ให้พูดถึงด้านหลังนิดนึงที่เป็นส่วนเซอร์วิสครับครับด้านหลังก็จะเป็นส่วนเซอร์วิสครับก็เอาไว้ให้พี่แม่บ้านเขาอยู่กันแล้วก็มีที่พักของคนขับรถโอเคงั้นเดี๋ยวจากตรงนี้ให้เบิร์ตพาขึ้นไปชั้น2ครับได้เลยครับได้เลยเดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์นะเราขึ้นลิฟต์ก็ได้ครับขึ้นมาชั้น2นี่เจอสระว่ายน้ำเลยนะสเปซมันว้างจริงฮะอันนี้คือดับเบิลรูมหรือว่าจริงๆมันเป็นทริปเปิลเลยจริงๆแล้วโอ้ครับว้าวทีเดียวฮะแต่เดี๋ยวเราค่อยๆไล่ไปแล้วกันนะครับเริ่มจากให้เบิร์ตพูดถึงผังก่อนได้เท่าที่เราดูกันเนี่ยโอเคลิฟต์แล้วก็บันไดคอร์สเปเรชั่นนี่คือไว้ตรงกลางเลยใช่ครับเพราะบ้านมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวลึกแล้วจัดที่ของเราเราก็เลยจะแบ่งเป็น3ช่วงหลังบ้านช่วงตรงกลางแล้วก็ช่วงหน้าบ้านตรงโถงกลางของชั้น2เนี่ยผมอยากให้พื้นที่มันคอนเนคกันให้มากที่สุดเพราะฉะนั้น2กับ3เนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วมีดับเบิลวอลลุ่มขึ้นไปแต่ทำทริปเปิลเพราะอะไรเพราะว่าฝั่งเนี้ยเป็นฝั่งเดียวที่วิวสวยที่สุดมันจะเปิดโล่งสุดใช่ไหมถูกต้องเปิดโล่งที่สุดมีแสงที่สุดเพราะผมอยากให้แสงธรรมชาติเข้ามาในบ้านถ้าเราทำได้ถึง Triple Volume บ้านหลังนี้จะ Connect ขึ้นไปจนรู้สึกว่าบ้านมันสูงจนถึงชั้น4เลยนะครับโดยที่ชั้น4เนี่ยเรายังไม่เห็นครับทีนี้ผมอธิบายต่อว่าชั้น2มันก็จะเป็นตรงกลางสระน้ำแล้วก็จะเป็นห้องทานข้าวฝั่งหนึ่งฝั่งด้านนี้แล้วก็จะเป็นห้องรับแขกแล้วกันเข้าใจง่ายๆฝั่งนี้ครับซึ่งจริงก็เข้าใจง่ายๆว่ายังไง circulation อยู่กลางแล้วก็แจกออกหน้าหลังใช่ครับแต่ว่าการจัดการพื้นที่ชั้น2เนี่ยก็คือเหมือนเป็น common area คือพื้นที่ส่วนกลางที่สมาชิกในบ้านเนี่ยจะมาอยู่ใช้ร่วมกันนี้เลยก็มาจัดปาร์ตี้มันก็จะเกิดการเปิดเชื่อมกันระหว่าง3ก้อนนี้ตรงกลางข้างหน้าข้างหลังให้เป็นพื้นที่เดียวกันทั้งหมดได้เลยทีนี้ในเรื่องของอินทีเรียที่เราเข้ามาอยู่บริเวณตรงนี้ครับมันเป็นอินทีเรียที่เหมือนมันต่อเนื่องจากเอ็กซ์เทียเข้ามาข้างในเลยไหลเข้ามาเลยนะไหลเข้ามาก็ยังคงเห็นลักษณะของตัวกระเบื้องที่เราพูดถึงไปใช่แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันก็มีจุดหนึ่งที่เบิร์ดก็มีเกริ่นไว้ตั้งแต่ข้างหน้าแล้วว่ามันจะมีการใช้ตัวสีพ่นเท็กเจอร์ด้วยใช่ไอชุดที่ต้องเปลี่ยนเป็นสีเท็กเจอร์เนี่ยเราก็บอกเจ้าของบ้านนะผู้รับเหมาเขาเตือนมาว่ามันอันตรายเพราะมันถูกแขวนอยู่เป็นซุ้มข้างบนนี้เนี่ยครับซุ้มเนี้ยวันหนึ่งกระเบื้องต่อให้เราจะมีเซฟตี้แขวนอะไรแล้วแต่แล้วถ้ามันหลุดลงมาเขาเป็นห่วงครับผมก็เลยเอาเทคนิคข้างนอกที่เราทำกระเบื้องกับสีเท็กเจอร์เข้ามาใช้ร่วมกันครับถ้าเกิดว่ามองดูเอาจริงสีก็มีความดิฟมีแตกต่างกันนิดนึงนะเหมือนอันนั้นจะออกเหลืองกว่าหน่อยอันนี้จะเป็นมีความแบบไข่ไก่กว่านิดนึงไข่ไก่กว่านิดนึงครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไปเคาะไปดูก็จะรู้เลยว่าแบบเหมือนมันเป็นผนังเบาอย่างนี้ป่ะใช่ครับเป็นผนังเบาครับเป็นงานเหมือนงานเฟอร์นิเจอร์เลยขึ้นไปครับคือไม่ได้เป็นเสาหรือโครงสร้างอะไรนะดื้ออยู่นานครับดื้ออยู่นานไม่ยอมอยู่นานแต่สุดท้ายแล้วผลลัพธ์ดีนะถ้าถามผมคือผมว่ามันคือการ transition material จากข้างนอกค่อยๆเปลี่ยนจากกระเบื้องที่เหมือนหินแล้วค่อยเข้ามาสู่อันนี้แล้วก็ค่อยเข้ามาสู่อินทีเรียผมว่ามันก็ดีเลยล่ะนะครับแล้วก็พอต่อเนื่องมายังส่วนของสระน้ำตรงนี้ครับก่อนที่เราจะถ่ายก็จะมีการเปิดอะไรเงี้ยที่ก็มีดูอยู่มันเป็นระบบสกิมเมอร์ใช่ไหมฮะใช่ครับแล้วก็วิธีการในการออกแบบสระหรือว่าการสร้างสระบริเวณนี้เล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมฮะมหาโหดครับ มันคือการยกของหนักขึ้นมาไว้ชั้น2เพราะฉะนั้นอันดับแรกก็โครงสร้างก่อนเลยครับแล้วก็การวางระบบของมันนะครับเราก็จะใช้ระบบที่มันง่ายหน่อย
จัดการตัวเองได้ ครั ส บ กิมเมอร์ในตัวเองได้แล้วก็งานระบบที่เหลือทั้งหมดเนี่ยเราไปซ่อนไว้ที่ชั้น 1นะครับแล้วถ้าสังเกตที่จอดรถชั้น 1เราจะเห็นฝ้าบางส่วนที่ถูกดรอปลงไปตรงนั้นน่ะเราสามารถเปิดเซอร์วิสข้างล่างของสัตว์ได้นะครับอันนี้นี่เราสามารถติดเป็นเหมือนระบบเจ็ตที่ทำให้แบบ ใช่ครับ ว่ายอย่างนี้ได้ใช่ไหม ว่ายได้ที่นี่ก็จะมีเจ็ตอยู่เนื่องด้วยพื้นที่มันน้อย ครับ เพราะฉะนั้นเจ็ตอันนี้ก็คือเอาไว้ว่ายออกกำลังกายได้เลยแล้วก็ส่วนหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าน่าสนใจคือเหมือนเรามีการก่อขึ้นมาอันนี้ไม่แน่ใจว่าจริงๆก็คือเราไว้ให้สำหรับนั่งหรือว่าเป็นพื้นที่ที่เราแบบ gathering อย่างที่เบิร์ดว่าไหมหรือจริงๆไม่ได้ฟังก์ชันขนาดนั้นยอมรับเลยตอนแรกไม่มีคนเดินมาแล้วเขาก็ถามว่าแล้วถ้าพี่เดินเหม่อๆอ่ะแล้วพี่จะตกน้ำไหมซึ่งผมก็พยายามจะต่อสู้นะว่าแบบโหว่างขนาดนี้พี่จะตกหรอแต่พอมานั่งคิดดีๆแกก็ออกไอเดียหลายอย่างนะทำแผงขึ้นมาดีไหมอะไรดีไหมเราอยากให้สเปซมันโล่งอ่ะผมก็เลยบอกโอเคถ้างั้นอ่ะทำที่คนเดินมาแล้วมันชนแล้วมันรู้แล้วกันแล้วก็นั่งเล่นได้ด้วยมันก็เลยเกิดไอเดียเนี้ยขึ้นมาครับแล้วก็อย่างพื้นสระก็ยังคงมีการปูกระเบื้องเป็นแพทเทิร์นใช่ครับคือถ้าพี่แก๊ปสังเกตตั้งแต่เราขึ้นลิฟต์มาในลิฟต์มันก็จะมีแพทเทิร์นผมเรียกว่าบาสเกตวีฟมันก็จะไหลต่อมาที่พื้นทั้งหมดแล้วก็ยังมีลวดลายบนพื้นเนี้ยเป็นพื้นที่สรุปได้ช้าที่สุดตอนแรกเจ้าของมีไอเดียว่าหรือเราทำโมเสกเป็นเวอร์ซาเช่ไหมหรือเราทำเป็นอะไรไหมต่างๆนานาจนมันมาถึงแพทเทิร์นนี้ก็คือแพทเทิร์นมันก็จะล้อไหลไปเรื่อยๆครับจากเยอะไปน้อยแล้วถ้าสังเกตพื้นกระเบื้องอะครับที่อยู่ในสระทั้งหมดอะมันจะให้สีของสระด้วยนะเมื่อไหร่ถ้าเราปูกระเบื้องสีอ่อนเราจะได้น้ำสีฟ้าเช่นปูกระเบื้องสีครีมปูกระเบื้องสีขาวเราได้น้ำสีฟ้าและอีกอย่างหนึ่งคือมันมีคอนดิชันที่บางครั้งผู้ใหญ่อาจจะต้องลงไปเดินออกกำลังกายมันก็จะมีกระเบื้องบางส่วนเนี่ยที่เป็นกระเบื้องผิวหยาบๆอย่างเงี้ยให้มันยึดเท้าเอาไว้ด้วยมันก็อยู่ในแพทเทิร์นที่เป็นสีดำเลยครับแล้วก็ถ้าเกิดเรากลับไปที่กระเบื้องตรงนี้ที่เบิร์ดบอกบาสเกตวีฟนะครับอันนี้ก็คือมันเป็นกระเบื้องของทางอาร์โมเหมือนกันใช่ครับแต่ว่าวิธีการก็คือมันเป็นวอเตอร์เจ็ตใช่ไหมครับเป็นวอเตอร์เจ็ตครับวิธีการทำมันคือเราเอาแพทเทิร์นเนี้ยไปเทสขนาดก่อนไปเทสขนาด1:1ก่อนแล้วพอเสร็จปุ๊บเขาก็จะทำมาให้ลักษณะเหมือนเวลาเราซื้อโมเสกเป็นแผ่นเขาก็จะไปวอเตอร์เจ็ตเสร็จปุ๊บแล้วติดเป็นแผ่นมาให้ผู้รับเหมาเลยแล้วก็ได้เลยซึ่งแผ่นมันจะขนาดเท่าไหร่แผ่นหนึ่งก็ประมาณขนาดสัก60 x 60 เซนประมาณนี้ครับแล้วก็เอามา placing แต่ความยากของมันคือการจัดแผ่นนั้นให้ลายทั้งหมดมันตรงกันนะครับแต่ว่าเทคนิคนี้จริงๆไอ้ที่เราคุยกันว่า water jet เนี่ยจริงๆเทคนิคในการทำกระเบื้องในสมัยนี้ผมว่าความเจ๋งของมันคือมันเอาเทคนิคของการทำหินน่ะมาใช้ในกระเบื้องได้แล้วเดี๋ยวนี้มันพัฒนาไปเยอะมากแล้วครับแล้วก็อย่างตัวโถงลิฟต์โถงบันไดตรงนี้ก็คือเป็นกระเบื้องแผ่นใหญ่เหมือนกันใช่ครับอย่างบันไดอ่ะจมูกบันไดต่างๆทำด้วยกระเบื้องหมดเลยนะมันทำมาเป็นชิ้นแล้วมันถูกวัดไว้แล้วแล้วถ้าพี่แก๊ปสังเกตคือมันจะมีเว้นด้านข้างไว้มันเอาไว้แวรี่ด้านข้างซ้ายขวาใช่เพราะบางทีก่อสร้างมันก็จะมีไม่เท่ากันนะเพราะฉะนั้นตรงกลางจะเท่ากันทั้งหมดซ้ายขวาเอาไว้แวรี่และทุกอย่างอ่ะถูกคิดเนื่องด้วยบ้านหลังมันใหญ่แล้วเราต้องการงานที่ค่อนข้างเนียบเพราะฉะนั้นทุกอย่างจะถูกทำกึ่งสำเร็จรูปแล้วมาประกอบที่นี่อันนั้นคือเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยมันทำสิ่งเหล่านี้ได้ซึ่งผมว่าเจ๋งดีนะครับคือหมายถึงว่าก็จะลดเวลาการมาทำหน้างานลงไปความเสียหายน้อยเศษทิ้งน้อยเพราะมันถูกคิดไว้แล้วนะครับมันก็จะได้ feeling เหมือนกับเราใช้วัสดุธรรมชาตินะครับเพราะว่ารอยต่อมันจะน้อยลงใช่รอยต่อมันจะน้อยแต่บอกไว้ก่อนนะคือหินยังคงดีเสมอแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ในการใช้อย่างเวลาเราไปใช้กระเบื้องบางทีเราแค่ต้องการไม่ต้องดูแลมันแต่เราอยากได้อารมณ์มันแต่ถ้าเราไปใช้หินมันคือเราต้องการอารมณ์มันและรับการเปลี่ยนแปลงของมันได้อันนั้นผมว่าก็เลือกใช้ได้นะก็เลือกใช้ได้จริงก็คิดว่าการใช้กระเบื้องและหินเนี่ยมีข้อดีทั้งคู่แต่ว่าเลือกใช้ให้ถูกจุดอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมีความโดดเด่นในตัวของมันในมุมนั้นๆแล้วผมว่ามันอยู่ร่วมกันได้อยู่ร่วมกันได้ดีเลยโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้ให้พาไปดูส่วน dining ต่อครับได้เลยครับตอนนี้เรามาดูส่วนของ dining นะครับซึ่งก็คือจะเป็นโซนทางฝั่งด้านหลังบ้านแต่ว่าเราก็จะเห็นว่ามันมีการดีไซน์เป็นบานเฟียมไว้อยู่สามารถจะเปิดปิดกั้นได้ใช่ครับในบางเวลาที่
เจ้าของเขาอยากอยู่เงียบๆคนเดียวแล้วกันบานเฟียมเนี่ยก็จะถูกปิดแล้วตรงประตูตรงกลางของบานเฟียมอ่ะมันก็จะทำหน้าที่เป็นประตูบานคู่แล้วก็ไม่ต้องเปิดทั้งหมดก็ได้มันก็สามารถใช้งานง่ายๆได้แล้วก็ถ้าอยากเปิดก็เปิดทั้งหมดเลยได้ครับทีนี้ถ้าพูดในแง่ฟังก์ชันนอกจากเราเห็นโต๊ะอาหารแล้วครับมันก็จะมีเหมือนเป็น pantry อะไรอย่างนี้ด้วยครับก็จะมี pantry ไว้เตรียมอาหารแล้วก็ข้างๆก็จะเป็นครัวไทยครับก็คือต้มผัดทอดดุเดือดได้เลยในนั้นอยู่ด้วยกันรวมถึงถ้าจากครัวมาแล้วเนี่ยบางทีห้องเนี้ยต้องการเมดก็มีทางเข้าเมดด้วยนะตรงฝั่งนี้คือประตูนี้ใช่คือประตูนี้ขึ้นจากข้างหลังตรงสวิตช์ด้านล่างนั่นแหละขึ้นมาถึงตรงนี้ได้เลยขึ้นมาตรงนี้ได้ใช่แล้วก็พอเสร็จปุ๊บก็เข้ามาในโซนนี้เพื่อเซอร์วิสแล้วเขาอยากจะพักเขาก็ไปพักได้ประมาณนั้นครับก็เนี่ยมันก็จะเชื่อมกันอยู่แบบนี้ในห้องนี้ครับคือตรงนี้เองก็จะมีล็อกอยู่ใช่ไหมใช่ครับตอนกลางคืนเราก็ล็อกไม่ได้เข้ามาใช่ครับใช่ครับครับโอเคทีนี้ในแง่การตกแต่งนะครับห้องนี้ก็จะเป็นโทนสว่างเลยนะใช่ครับแล้วก็จะเห็นความเป็นคลาสสิกมีคิ้วบัวต่างๆใช่ครับคือธีมหลักอันดับแรกมันเป็นคลาสสิกอยู่แล้วเพียงแต่ว่าในแต่ละที่อ่ะเจ้าของจะมีเหมือนกับความรู้สึกแล้วกันที่เขาอยากได้เช่นพี่อยากนั่งตรงนี้นานๆพี่อยากนั่งแล้วสบายเพราะฉะนั้นห้องนี้จึงทำให้สบายหน่อยมันตกแต่งเต็มที่แหละถ้าเห็นผนังในการตกแต่งมันก็เต็มทั้งผนังเพื่อให้มันไหลลื่นให้มันสบายให้มันเบาแล้วอยู่ได้นานๆครับซึ่งวอลเปเปอร์พวกนี้จะเป็นวอลเปเปอร์พิเศษนะครับแบบนำเข้ามาซึ่งถ้าเห็นมันจะมีความเป็นจีนนิดนึงอยู่ในความฝรั่งอันนี้ก็ตั้งใจนะแบบผสมรวมกันเพราะห้องนี้ผมว่ามีความเป็นฝรั่งจีนเยอะเหมือนเป็นแบบ Oriental อะไรใช่ครับใช่แต่ว่าอย่างโต๊ะกลางตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นอีก 1% ของสีน้ำตาลหรือสีเข้มใช่ซึ่งก็ถือว่าเป็นเหมือน accent ขึ้นมากลางห้องเลยถูกครับอยากเพิ่มน้ำหนักคือบ้านหลังนี้ผมยกเครดิตเรื่อง styling แล้วกันเฟอร์นิเจอร์ selection ทั้งหมดผมทำงานร่วมกับคุณจิววินอตโตนะครับแกช่วยเลือกเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลังเลยทำงานกับผมโดยเฉพาะผมเล่าเรื่องโต๊ะตัวนี้สนุกให้ฟังแล้วกันฝรั่งไม่เข้าใจโต๊ะจีนเพราะฉะนั้นเรากำลังจะไปบอกคนอิตาลีให้ทำโต๊ะจีนให้เราหน่อยเราเลือกตัวนี้ครับมันมีดีไซน์ของมันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราต้องการจะขยายสเกลมันทำขาเหมือนเดิมอยากได้ดีไซน์จากเขาและเราอยากทำโต๊ะจีนครับเราอยากทำอันนี้เราก็ต้องสื่อสารกับที่นู่นน่ะโจทย์ของโอเนอร์คืออยากได้โต๊ะกลมที่คนทั้งครอบครัวเป็น10คนน่ะนั่งได้เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งครับที่ต้องขอบคุณแกแบบไปบักบั่นให้แบรนด์ต่างประเทศคัสตอมไมซ์เฉพาะตัวนี้มาให้ก็ถือว่าเฟอร์นิเจอร์ในบ้านหลังนี้เนี่ยก็จะมีความพิเศษแล้วก็มีความยูนิคในแต่ละห้องเลยนะครับต่อเนื่องมาที่ด้านหลังครับก็จะเป็นชั้นวางเนอะแต่ว่ามันจะมีเป็นบานเลื่อนตรงนี้ด้วยครับเปิดไปไม่แน่ใจว่าเป็นห้องอะไรหรือเปล่าคือพอเป็นบ้านคนจีนเนี่ยพี่แก๊ปมันก็จะมีรูปบรรพบุรุษซึ่งจริงๆตอนคุยกับโอนเนอร์แกก็หนักใจเหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ยเราจะเอารูปบรรพบุรุษมาไว้ในบ้านแต่มันต้องมีอ่ะตัวจีนครับเราก็เปิดครับคือมันจะเป็นผมเรียกว่าวิธีการดีไซน์ที่คิด2มุมแล้วกันเดี๋ยวอีกหน่อยมันจะมีรูปมาให้เคารพมีกระถางมีอะไรต่างๆนานาเพราะฉะนั้นเหมือนกันครับมันลิงก์มามีวอลเปเปอร์มีความเป็นจีนฝรั่งและวันตรุษจีนเราก็ไหว้ของสวยงามที่อยู่ข้างๆก็หายไปเบลอไปพอไม่ต้องไหว้แกทุกวันก็ปิดได้ของสวยงามที่เหลือก็กลับมาเหมือนเดิมอะไรแบบนี้ครับเป็นต้นโอเคครับแล้วก็มีอีก1จุดครับที่อยากให้เบิร์ดเล่าเพราะว่าเราคุยกันว่าแบบเรื่องดีเทลของการทำพวกคิ้วต่างๆครับคือมันจะเป็นคิ้วบัวที่แบบมันมีการซอยย่อยอย่างเงี้ยใช่ซึ่งอันนี้คือเราผ่านการทำแบบบล็อกอัพทดลอง1 ต่อ 1ก่อนเลยด้วยใช่คิ้วบัวทั้งบ้านหลังเนี้ยครับเขียนขึ้นมาใหม่หมดเลยครับโดยที่ไม่ได้ไปเอาว่าแบบของเดิมเป็นแบบนี้เราก็ตามเขาสั่งตีขึ้นมาใหม่เฉพาะบ้านหลังเนี้ยโดยที่มันอาจจะมี20แบบ30แบบเพราะฉะนั้นมันต้องทำม็อกอัพทำไซส์อย่างในเสาที่แก๊ปเห็นอยู่เนี่ยคือมันถูกทำขึ้นมาก่อนครับตอนที่ยังไม่สร้างเลยนะครับถูกทำขึ้นมาเป็นเสาทั้งยวงนี้เลยแล้วก็มาวัดขนาดมาปรับขนาดมันเพราะว่าถ้าเราดูร่องเดิมทีแบบที่เขียนไว้อะเอาง่ายๆไม่สวยเท่านี้อาจจะใหญ่กว่านี้ตรงนี้อาจจะใหญ่กว่านี้ตรงนี้อาจจะอ้วนกว่านี้พอเราเห็นของจริงปุ๊บเรามาปรับถ้าเราไปเรียนรู้มันจริงๆคนสมัยก่อนเขาเขียนแบบพวกนี้1 ต่อ 1เราเขียน1 ต่อ 1ด้วยมืออาจจะไม่ถนัดเท่าเขาไม่เก่งเท่าเขาอ่ะงั้น
เขียนด้วยคอมพิวเตอร์นี่แหละแล้วก็ให้ช่างทำ1:1แล้วเรามาแก้ที่1:1แล้วพอแก้เสร็จปุ๊บผมว่าข้อดีคือมันจะทำให้ผู้รับเหมาทำงานแล้วเข้าใจแล้วอ่ะเขาเห็นแล้วอ๋อเดี๋ยวจบต้องเป็นแบบนี้นะลึกตื้นหนาบางเป็นแบบนี้ไม่ต้องเดาครับแล้วหลังจากนั้นเขาทำซ้ำๆได้ทั้งหลังมันก็จะเนียบครับวุ่นวายพอสมควรเพราะจริงๆต้องบอกว่ามันสำคัญมากๆเวลาถ้าเกิดเราไม่ได้มีการทดสอบก่อนเนี่ยเราทำมาเลยเราอาจจะค้นพบว่าการที่เราทำเป็นร่องถี่ๆเนี่ยมันถี่เกินไปไหมเราลดมันลงหน่อยไหมให้ห่างหน่อยอะไรแบบนี้นะหรืออย่างพอทำมาแล้วมันควรจะมีไอ้ช่วงนอนที่มันคาดเยอะแบบนี้ไหมจริงๆเราลดมันลงหน่อยหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะแล้วก็สเกล proportion ของมันพวกนี้มันส่งผลหมดถูกต้องครับบางทีอาจจะแบบมันควรต้องหนากว่านี้หน่อยใช่มันเป็นอย่างนั้นเลยเพราะวันที่มาจริงๆอ่ะผมจำได้แม่นเลยร่องนี้เล็กกว่านี้ตื้นกว่านี้ตัวนี้ใหญ่กว่านี้ผอมกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกอย่างมันมาปรับกันด้วยปากกาเอามาขีดเอามาเติมเอามาแล้วก็มีช่างไม้มาช่วยมันทำให้บ้านดูดีขึ้นดูละเอียดขึ้นดูมีพลังขึ้นโดยอัตโนมัติถ้าถามผมบางทีมันเล็กนิดเดียวเองเท่ไม่เท่เหลี่ยมไม่เหลี่ยมแต่มันเป็นเรื่องที่ตอนแรกๆที่ทำก็ช่างทั้งหมดไม่มีใครเข้าใจผมอ่ะแล้วก็ถามผมว่าจะทำไมไม่ไปซื้อคิ้วไม้บางโปผมก็บอกว่าผมอยากลองอ่ะผมมีความเชื่อว่ามันจะทำได้ค่อนข้างดีแล้วออกมาแล้วมันจะส่งผลซึ่งตอนนี้ทุกคนเห็นตรงกันครับโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้เราจะไปดูห้องทางฝั่งหน้าบ้านบ้างครับเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นกันครับโอ้ตอนนี้เบิร์ตพามาอีกฝั่งหนึ่งนะครับทางฝั่งหน้าบ้านใช่ครับดูเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าอะไรดีฮะมีความเป็นลาวจ์เป็นบาร์เป็นเอนเตอร์เทนเมนต์อะไรอย่างนี้ป่ะฮะอะไรประมาณนั้นเป็นมัลติลิฟวิ่งรูมแล้วกันเป็นมัลติลิฟวิ่งรูมแต่ว่ามูดแอนด์โทนนี่คือคนละแนวนะมันเปลี่ยนไปเลยเป็นแบบโอ้โหโทนสีเข้มเป็นไม้ถ้าเราไปยุโรปอ่ะเราจะเห็นว่าแบบหลายๆห้องเวลาเราผ่านฮอลล์ตรงกลางไปห้องมันอาจจะกลายเป็นสีน้ำเงินห้องอาจจะกลายเป็นสีขาวเพราะฉะนั้นเราเอาไอเดียนั้นมาทำห้องนี้ห้องนี้เราอยากให้มันเขามีลูกชายเนาะเราก็อยากให้มันเท่ขึ้นหน่อยมีความเป็นเหมือนเอนเตอร์เทนเมนต์ก็ได้อะเรียกว่าอย่างนั้นแล้วกันอยากให้มันเซ็กซี่ขึ้นหน่อยเพราะฉะนั้นมันก็เลยเลือกย้ายเขามันอยู่ในเรือครับจริงๆไอเดียแรกเลยย้ายเขาเหมือนอยู่ในยอชต์ครับแล้วในยอชต์ส่วนใหญ่มันจะใช้ไม้ทำเนาะก็เนี่ยอยากให้เหมือนอยู่ในยอชต์อยากให้เหมือนอยู่ในแบบเหมือนผับแล้วกันฟีลประมาณนี้รีแลกซ์อีกแบบนึงมืดหน่อยพี่การเข้ามาในห้องนี้รู้สึกว่ามันมืดลงมันดิมโทนลงเพราะว่าฝ้ามันก็เป็นแบบโทนสีเข้มด้วยนะมันก็อาจจะมีความกดประมาณนิดนึงใช่ครับแต่เราก็รีเฟลคชั่นนะมีกระจกครับพยายามทำให้มันรู้สึกไม่อึดอัดมากโดยการเอากระจกขึ้นไปไว้ข้างบนเพื่อให้มันรีเฟลคชั่นพื้นที่ขึ้นไปครับถ้าให้เปิดเล่าฟังก์ชันแต่ละห้องว่ามีอะไรบ้างคือเรียกง่ายๆมันคือ living room แหละแต่พอ living room มันใหญ่มากเราอยากแบ่งประโยชน์มันครับอย่างตรงที่เรานั่งตรงเนี้ยมันคือที่นั่งดูทีวีบางทีวันนี้ไม่มีใครเลยอ่ะถ้าเรานั่งดูทีวีในห้องที่มันใหญ่มากเราจะเหงามากเพราะฉะนั้นก็อยากให้มันแค่นี้แล้วก็ขั้นด้วยตรงกลางแล้วก็มีที่นั่งอีกที่หนึ่งถ้าสังเกต2ที่นั่งเนี้ยมี L shape relax ที่นั่งตรงจะ proper หน่อยเพราะฉะนั้นสมมุติวันนึงที่มีคนมาคุยธุรกิจแล้วกันก็อาจจะไปคุยกันตรงนู้นเพราะฉะนั้น living เนี่ยมันก็จะมี2อารมณ์แล้วเวลาที่มันเปิดรวมกันใช้กันเยอะๆมันก็แบ่งกลุ่มได้ตรงนี้เมาส์กันตรงนู้นคุยธุรกิจกันอะไรก็ว่านไปแล้วก็มีบาร์มาเสิร์ฟหน่อยส่วน2ห้องข้างหลังที่อยู่หลังผมเนี้ยห้องนึงคือห้องทำงานแล้วกันแต่ผมเรียกว่าห้องประชุมครอบครัวบางทีก็อาจจะแบบมีมาคุยอะไรกันก็เอาไว้ทำงานได้ส่วนห้องนี้Cigar Room ครับเชิญแขกมาคุยธุรกิจส่วนตัวที่ห้องนี้ก็ได้ซึ่งก็2ห้องก็จะมีเป็นบานเลื่อนที่กั้นได้ถ้าเกิดต้องการความเป็นส่วนตัวมากขึ้นใช่ครับครับทีนี้ถ้าลงดีเทลนิดนึงว่าอย่างตัวพื้นมีความน่าสนใจอันนี้ก็เป็นพื้นไม้อินจิเนียร์ของ Armo ใช่ครับเป็นพื้นไม้ที่น่าจะพิเศษที่สุดในบ้านครับพื้นไม้ที่เราเห็นอยู่เนี้ยมันถูกทำมาแบบนี้เลยครับเป็น1บล็อกนะครับขนาดประมาณ80 x 80 เซนครับเป็น Engineer Floor ที่เอามาต่อลายกันแล้วก็ทำมาโดย
คนอิตาลีเลยนำเข้ามาครับในร่องมันจะมีดีเทลเล็กๆกันไปหมดแล้วก็สีไม้เขาก็พยายามคัดเลือกความธรรมชาติของมันครับก็เป็นพื้นที่เจ๋งดีเหมือนกันครับในห้องนี้จริงๆมันก็เพิ่มเสน่ห์เพิ่มมิติให้ห้องครับแล้วก็เหมือนต่อเนื่องเส้นสายมายังพรมด้วยใช่ครับตอนนี้ก็ชวนเบิร์ดมานั่งที่บาร์นะครับเพราะเป็นบาร์ที่สำหรับพี่คือมีความโดดเด่นในแง่ของตัวเคาน์เตอร์เนี่ยเลือกมาเป็นหินสีเขียวเลยก็คือจะเป็นจุดเดียวเลยที่มันโดดเด่นเลยนะแต่ก็เห็นว่ามีดีเทลในการออกแบบนะที่อยากจะแชร์ให้ฟังนะใช่ครับก็ถ้าเราเริ่มจากบาร์ข้างหลังก่อนจริงครับบาร์ข้างหลังผมเรียกว่าเวลาเราไปร้านเหล้าแล้วกันร้านเหล้าอ่ะเสน่ห์ของมันคือขวดเหล้าเพราะฉะนั้นเราเลยอยากทำเชลฟ์ที่มันอยู่ในระดับสายตาที่มันเป็นระดับขึ้นไปแบบนี้ให้เหล้ามันสามารถซ้อนกันได้แล้วเห็นว่ามันจำนวนเยอะผมว่าเมื่อไหร่ที่เหล้ามันเยอะบรรยากาศมันมาทันทีส่วนไอ้ซุ้มรอบๆครับเราก็พยายามจะทำมันให้มันเซ็กซี่เพราะฉะนั้น1ความเซ็กซี่มันต้องยังไงมันต้องบางเงาและเล็กๆเยอะๆมันคือสแตนเลสที่เป็นหลอดเอามาเชื่อมกันนะเป็นชุดๆหรือตรงกลางอย่างเงี้ยก็ทำมอกอัพเหมือนกันทำทุกชิ้นเลยทำเป็นช่วงเพื่อเอามาพิสูจน์ว่ามันเล็กที่สุดแล้วยังแข็งแรงได้เท่าไหร่เพราะว่าตรงข้อต่อใช่ไหมใช่ครับก็คือทำจริงมาเลยถูกใจมากครับมันก็ได้เหมือนที่ฝันนะครับก็สวยงามไปเทียวเลยแล้วก็พอเราทำเป็นชั้นขึ้นไปใช่ไหมแล้วก็มีไฟแบบจากด้านล่างขึ้นมาใช่ครับขวดเหล้ามันก็จะแบบเหมือนเขามีชีวิตขึ้นมาทีนี้ถ้าให้ลงดีเทลเรื่องของหินบ้างครับว่าทำไมถึงเลือกมาเป็นสีเขียวแบบนี้สีเขียวมันเป็นสีที่ผมว่าสุขุมแต่จริงลึกๆคือหินสีเขียวมีความผูกพันกับคนจีนนะแบบหยกนี่เหรอฮะใช่แบบหยกหรือแม้กระทั่งในบ้านคนจีนถ้าสังเกตโต๊ะกินข้าวในแบบบ้านคนจีนสมัยก่อนก็จะเป็นท็อปสีเขียวแต่พอเราทำบ้านฝรั่งครับเราแค่อยากได้กลิ่นอายเพราะฉะนั้นปัญหาคือลายหินกว่าผมจะได้ลายหินนี้มานี่คือแบบทะเลาะแล้วทะเลาะอีกเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนถ้าสังเกตลายหินมันจะไม่เป็นคลื่นถ้าลายจีนๆหน่อยมันจะเป็นคลื่นเนาะแต่ลายนี้มันจะเป็นเหมือนผลึกของหินอยู่ข้างในนะครับกรีนอิตาลีครับตัวนี้แต่มันจะมีที่น่าสนใจกับตรงนี้ตรงเนี้ยอันนี้ก็ความฝันดีไซเนอร์เหมือนกันอยากได้รอยต่อแบบยุโรปยุโรปจะเอาหินมาซ้อนกันแล้วก็ทำดีเทลนี้อันนี้ก็ชอบล้วนๆหรือตรงโค้งก็จริงๆผมบอกผู้รับเหมานะว่าแม่ต่อชิ้นก็ได้นะตึ๊ดแต่ว่าเขาก็ไม่ยอมก็เป็นชิ้นเดียวเลยครับตรงช่วงโค้งใช่ครับที่เข้ามุมแบบคางหมูอย่างนี้นะแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือด้านหลังตรงที่เป็นเตาผิงใช่ไหมครับพี่เจ้าของบ้านก็คือพี่โอนเนอร์เขาก็มีเครื่องเสียงเก่าเอาสิมาสิงั้นทำเตาผิงใส่เครื่องเสียงกันแต่ทำยังไงดีทำเป็นไม้มันก็คงจมหายไปเลือกหินแล้วกันคือในห้องนี้เนื่องด้วยพอมันอยากเซ็กซี่เนาะทุกอย่างมันต้องปกติดีไซเนอร์จะชอบทำอะไรที่แรงแต่ไม่แข่งกันแต่ห้องนี้แหกกฎคือแรงให้แข่งกันได้หมดเลยเพราะจริงๆตรงนั้นเราจะเลือกให้เขียวตามไปก็ได้ไม่ได้ก็คือพรมท่านึงพื้นท่านึงบาร์ท่านึงทุกอย่างมีลายหมดเลยก็คือเยอะในเยอะครับแต่มันก็คงผมคิดละในบ้านมันคงทำได้ห้องนี้ห้องเดียวเพราะฉะนั้นเยอะในเยอะใส่เข้าไปแต่มันก็สนุกดีนะครับในส่วนของหินที่บ้านหลังนี้เลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นของแบรนด์ Prego นะครับซึ่งเขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญวัสดุหินธรรมชาติสำหรับงานออกแบบระดับพรีเมียมผ่านประสบการณ์มากว่า23ปีเลยนะครับโดยจะมีทั้งหินอ่อนหินควอไทต์หินแกรนิตและหินกึ่งโปร่งแสงนะครับจุดเด่นของ Prego เนี่ยนะครับก็คือเขาจะไม่ใช่เป็นแค่บริษัทที่ขายหินเท่านั้นครับแต่ว่าเขายังมีความเข้าใจในเรื่องของงานออกแบบมากๆเลยนะครับทั้งการหาลวดลายที่เราต้องการนะครับการหาความหนาที่เหมาะกับการซ้อร่องการเจนจบแบบไร้รอยต่อหรือว่าการจัดการดีไซน์แพทเทิร์นด้วยวอเตอร์เจ็ตนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ครับจะทำให้งานออกมาเนี่ยมันดูสมบูรณ์แบบมากๆครับแล้วก็นอกเหนือจากหินที่เราเห็นกันบริเวณบาร์กับตัวเตาผิงแล้วเนี่ยบนดาดฟ้าเองก็จะมีเป็นบาร์อีก1บาร์ใช่ไหมครับอันนั้นเขาจะเลือกใช้เป็นหินวานิลาออนิกซ์ใช่ครับเราสามารถจะติดตั้งไฟไว้ด้านในนะครับพอเปิดไฟออกมาเนี่ยก็จะขับให้ลวดลายของหินเนี่ยมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นเหมือนกับงานศิลปะเลยครับ
บ้านหลังนี้ก็ยังจะมีเลือกใช้หินอ่อนพาริซันโดด้วยซึ่งจะอยู่บนห้องนอนด้านบนใครที่ชอบหินที่มีเส้นสายพลิ้วไหวก็เหมาะมากๆเลยครับเพราะว่าเส้นลายของเขาเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนเกรนของไม้ผสมกับความละมุนแบบบางๆของเมฆฟิลจะเหมือนภาพวาดสีน้ำโดยจะมีโทนสีให้เลือกที่เป็นสีแนวเอิร์ธโทนนะครับครีมเทาน้ำตาลอ่อนและบางแผ่นอาจจะมีสีน้ำเงินเทาเข้มแซมก็จะเป็นหินที่เหมาะกับงานผนังกรุ๊ปร่องมากๆนะครับสิ่งที่อยากจะพูดเพิ่มเติมเพื่อยืนยันว่าทาง Pecco เนี่ยมีความเข้าใจในงานออกแบบจริงๆก็คือเขาจะทำงานร่วมกันกับสถาปนิก Interior หรือว่าเจ้าของนะครับโดยที่ทำงานกันเหมือนเป็นพาร์ทเนอร์เลยครับแล้วก็จะมีการmock up mapping ให้เราดูก่อนนะครับเพื่อที่เราจะสามารถเช็คได้ว่า grain direction หรือว่าวิธีการ book match งานมันออกมาตรงกับที่เราต้องการจริงๆนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าสำคัญมากในส่วนของสินค้าก็จะมีสต็อกพร้อมให้เราสั่งได้ตลอดเวลาเลยนะครับแล้วก็ยังมีฝ่าย R&D ที่พัฒนาพวกเคลือบกันคราบหรือว่าสารเสริมผิวหินกับห้องแลบนะครับเพื่อให้หินเนี่ยมันมีประสิทธิภาพดีขึ้นแล้วก็ใช้งานได้อย่างยาวนานนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจหินของแบรนด์ Pecco นะครับก็สามารถไปดูของจริงได้ที่โชว์รูมแถวร่มเกล้านะครับแล้วผมจะขึ้นคอนแทคไว้ให้บนหน้าจอรวมถึง description ใต้คลิปด้วยครับตอนนี้เบิร์ดก็พาเข้ามาที่ห้องนอนบนชั้น3ใช่ครับซึ่งห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องทางฝั่งหน้าบ้านนะครับใช่ก็เป็นห้องของอาม่าแต่ว่าเดี๋ยวให้เบิร์ดย้อนด้วยการเล่าให้ฟังนิดนึงว่าชั้น3เนี่ยแปลนจะมีการแบ่งจัดสรรพื้นที่ยังไงครับใช่ครับก็คือจากตรงกลางเราจะแจกเข้ามาทั้งห้องด้านหน้ากับด้านหลังครับจริงๆเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าขนาดห้องอาจจะแตกต่างกันสักเล็กน้อยครับห้องคุณแม่ของเจ้าของบ้านเนี่ยจะค่อนข้างกว้างกว่าเพราะว่าบางทีแกจะต้องมีคนพยุงมีอะไรต่างๆนานาเพราะฉะนั้นทางเดินจะค่อนข้างโล่งนะครับแต่ลักษณะการใช้งานเหมือนกันมี living room มีห้องแต่งตัวมีห้องนอนมีห้องน้ำในตัวนะครับแล้วก็ห้องนี้ก็จะพิเศษว่าสามารถใช้ชีวิตในยูนิตได้เลยเหมือนเป็นเพนท์เฮาส์แล้วกันมีโซฟามีที่ทานข้าวมีแพนทรีล้างจานมีคนดูแลอยู่ในห้องนี้ได้เลยครับในแง่การตกแต่งก็จะเป็นโทนแบบสว่างเลยนะใช่ครับในชั้นที่เราอยากจะโชว์หรือเชิญคนอื่นมาเราจะทำมันเยอะหน่อยแต่พอเราขึ้นมาเราจะลดมันลงเช่นเราจะปล่อยผนังว่างบ้างเราจะใช้โทนสีที่อยู่ได้นานๆสะอาดรวมถึงเฟอร์นิเจอร์ด้วยครับแล้วก็เราก็ยังคงเห็นลักษณะของพวกซุ้มอะไรต่างๆที่มันตามมาในหลายๆจุดเลยนะแล้วก็ดีเทลพวกแบบบัวต่างๆแล้วก็อย่างการเจาะช่องแสงอันนี้ก็จะเป็นฝั่งด้านข้างบ้านนะครับอันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งเราจะเห็นว่ามีประตูเปิดทะลุเข้าไปนะครับก็จะมีช่องแสงอันนี้เป็นหน้าบ้านเลยใช่มันคือ passage hall ผมอยากให้บ้านหลังนี้ข้างนอกมันดูทึบตันแต่ข้างในมันโปร่งเพราะนั้นมันก็จะมีแสงธรรมชาติเข้ามาจากจุดต่างๆเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะฝั่งนี้หรือแม้กระทั่งฝั่งนี้แล้วก็อีกหนึ่งช่องเปิดที่พี่ว่าเวิร์กมากๆก็คืออันนี้มันเป็นช่องเปิดที่เปิดเข้าสู่ภายในนะครับก็คือจะมองลงไปเห็นส่วนของสระว่ายน้ำตรงชั้น2ผู้ใหญ่จะอยากเห็นความเป็นไปในบ้านเพราะฉะนั้นชั้นนี้มันเป็นชั้นเจ้าของบ้านมันจะมีช่องเนี้ยเอาไว้ดูความเป็นไปมีคนเดินอยู่ข้างล่างไหมลูกหลานกลับมาหรือยังซึ่งมันเป็นความคิดดั้งเดิมที่ผมอยากให้มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้มันจะมีการเชื่อมต่อแนวตั้งซึ่งเราก็จะเห็นว่าพอมันมีการทำสเปซแบบนี้เนี่ยเรื่อง connectivity ที่เกิดขึ้นมันก็จะดีนะมันจะไม่ได้แบ่งแยกกันแต่ละชั้นใช่ครับใช่แล้วห้องนี้เองเนี่ยก็สามารถจะมองเห็นห้องฝั่งตรงข้ามได้ด้วยใช่ครับรวมถึงเบิร์ดจะมีการทำพื้นที่ตรงกลางหน้าลิฟต์เนี่ยลักษณะเหมือนเป็นโซฟาบ้านน่ะผมมองว่าเราคิดเป็นยูนิตเนาะพอเราออกจากยูนิตผมมองว่ามันต้องมีพื้นที่พักคอยมันเหมือนกับบางครั้งนัดลูกไว้แต่ฉันเสร็จแล้วฉันไปนั่งรอดีกว่ามันก็เลยเกิดพื้นที่แบบนั้นขึ้นไม่ใช่แค่ทางเดินผมสนใจเรื่องการที่ความสัมพันธ์ในบ้านแล้วกันผมไม่อยากให้คนที่อยู่ในบ้านขาดออกจากกันโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้เราขึ้นไปดูชั้น4กันต่อครับได้เลยครับตอนนี้เบิร์ดพาขึ้นมาชั้น4แล้วนะครับใช่ครับชั้น4จะแบ่งเป็นห้องอะไรยังไงบ้างฮะพอชั้น4เราจะเริ่มเปลี่ยนเป็นเหมือนเรากำลังจะเข้าบ้านละนะครับมันก็จะเป็น hallway ครับทางเดินส่วนขวามือเนี้ยก็จะเป็น guest ห้อง guest ห้องนอนแขกนะครับใช่ห้องนอนแขกแล้วก็จะมีห้องพี่เลี้ยงห้องพี่เลี้ยงคือพี่เลี้ยงเขาเลี้ยงน้องมาตั้งแต่เด็กๆเพราะฉะนั้นเขาก็จะอยู่หน้าห้องน้องซึ่งมีทั้ง2ฝั่งนะครับแล้วก็จะเข้าสู่ผมเรียกว่าบ้านเลยแล้วกันชั้น1
ของแต่ละฝั่งหน้ากับหลังนะครับประมาณนี้ครับซึ่งก็จะเป็นห้องของน้อง2คนใช่ครับแต่ละห้องก็จะเป็นดูเพล็กซ์เลยเป็นดูเพล็กซ์มีบันไดอยู่ในห้องเลยครับครับงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับได้ครับเดี๋ยวพาไปดูครับตอนนี้เบิร์ดพาเข้ามาดูห้องของน้องห้องแรกก่อนห้องแรกจะอยู่ฝั่งด้านหลังบ้านนะครับใช่ครับใช่ให้พูดถึงลักษณะของความเป็นดูเพล็กซ์นิดนึงครับไซส์มันเท่าไหร่แล้วก็มันมีฟังก์ชันห้องอะไรบ้างคือพอมันเป็นดูเพล็กซ์อะตอนแรกที่เราคิดไซส์มันโดยรวมประมาณ300ครับโอ้ก็ใหญ่ทีเดียวฮะ2ห้องนอนธรรมดา1ห้องนอนมาสเตอร์ครับ1 living room แล้วก็ห้องน้ำในตัวทุกห้องแล้วในห้องมาสเตอร์ก็จะมี living bathroom คือเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่แล้วกันที่แบบอยู่นานๆได้แล้วก็มี walk-in closet เพราะฉะนั้นสำหรับผมความตั้งใจมันคืออยากให้อยู่ได้ทั้งครอบครัวอยากให้มันอยู่ร่วมกันในระยะยาวในระยะยาวแต่งงานมีลูกแล้วก็อยู่ได้เลยใช่เลยครับก็ภายในห้องเองก็จะมีบันไดวนขึ้นไปด้านบนใช่ครับเป็นบันไดวนขึ้นไปครับทีนี้ในแง่ของการตกแต่งเนี่ยจะเห็นว่ามันมีเหมือน2สไตล์ที่มันผสานกันอยู่พอเราทำบ้านที่เป็นเรียกว่ามีเจ้าของหลายคนก็แล้วกันอันนี้ถือเป็นบ้านอีกหลังนึงเพราะฉะนั้นน้องชอบความเป็นอินดัสเทรียลแน่นอนครับปูนเปื่อยฝ้าเปลือยเดินงานระบบลอยมันเกิดขึ้นไม่ได้อะในบ้านที่มีผู้ใหญ่อยู่แบบนี้เพราะฉะนั้นในฐานะดีไซเนอร์เราหาตรงกลางครับมันก็เลยเกิดโอเคเอาเอลิเมนต์ของปูนเปลือยซึ่งปูนเปลือยตัวนี้เป็นสกิมมีหนังแท้นะครับมีหินนะครับแต่ผมก็จะไม่ลืมสิ่งนี้ เราเนื่องด้วยบ้านเราเป็นคลาสสิกเพราะฉะนั้นเราจะดึงเขามาแต่ผมเชฟมันครับสีมันวัยรุ่นขึ้นครับพอเราจับสีกับสีเทาเราเปลี่ยนสีเขาจากสีขาวเป็นสีครีมอมเทานิดๆและถ้าแก๊ปสังเกตคือผมดีไซน์ให้มันไม่ถึงฝ้าเพราะผมรู้สึกเหมือนผมอยากยกคลาสสิกอันนี้เป็นเหมือนกล่องของเล่นกล่องนึงหรือ Product ชิ้นนึงแค่เข้ามาวางหรือเรียกว่า Insert แค่นั้นเองห้องจริงๆเป็นแบบนี้นะแต่ฉันยกสิ่งนี้มา Insert ไว้อันนี้เป็นไอเดียของที่นี่ครับก็ถือว่ามันก็ต้องหาลูกผสมกันระหว่างหาจุดตรงกลางครับนะครับทีนี้ที่อยากพูดถึงนิดนึงก็คือผนังตรงนี้ฮะอันนี้ก็ยังเป็นหินของเพโก้อยู่ดีใช่ครับอันนี้เขาใช้เป็นหินอ่อนพาริซันโดนะครับซึ่งความพิเศษของหินเนี้ยก็คือลายมันจะมีเกรนที่แบบเหมือนไม้ในขณะเดียวกันมันก็จะมีความฟุ้งๆลอยๆเหมือนเมฆด้วยฟีลลิ่งเหมือนแบบสีน้ำจะบอกว่าลวดลายก็เหมือนเป็นงานศิลปะแต่ว่าความเจ๋งก็คืออันนี้เราทำเป็นเหมือนกรุ๊ปร่องครับคืออันดับแรกตอนเลือกหินก่อนเราอยากได้หินที่เปรียบเทียบกับผนังเหล็กขึ้นสนิมมันก็เลยเลือกหินที่มีลายคล้ายเมฆมีเกรนของสีคล้ายๆกับคอปเปอร์หรือคล้ายๆกับเหล็กที่ขึ้นสนิมพอมันเป็นหินทั้งหมดเลยอ่ะมันรู้สึกหรูไปอ่ะเราอยากให้มันวัยรุ่นขึ้นถ้าพี่แก๊ปสังเกตหน้าบานมันจะมีการชักร่องมันไม่ใช่ดีเทลคลาสสิกแล้วอ่ะมันเป็นดีเทลที่โมเดิร์นขึ้นหรืออาจจะร่วมสมัยขึ้นเพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากให้หินน่ะมีสิ่งเหล่านี้ตามกันไปไม่งั้นมันอาจจะดูแบบไปลักชัวรี่เกินไปแล้วถ้าสังเกตความเงามันลดลงจากการที่เรากรูฟร่องมันเพราะว่าเวลาเรากรูฟร่องข้างในมันจะแมทขึ้นมันก็จะทำให้มันดูด้านดิบขึ้นหินพวกนี้มันหินอ่อนครับมันมีแร่เวลาเราเอาไปกรูฟหรือเอาไปทำร่องมันอาจจะแตกหรือมันจะหักได้อันนี้ก็ต้องชมพวกเขาครับเขาก็เอาจนได้เอาจนอย่างที่ผมอยากได้อีกอย่างหนึ่งเขามุกแมทถ้าสังเกตลายมันจะต่อกันมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เพราะผมก็บอกว่าผมอยากได้เป็นผืนเดียวอันนี้เขาก็มาร์กิ้งมาให้ส่งแบบไปปุ๊บเขาก็มาร์กิ้งมาให้ทำกรูฟทำตัวอย่างมาให้จนได้อันเนี้ยครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งห้องที่เราก็เห็นความสนุกแล้วก็มันมีการมิกซ์กันของวัสดุหลากหลายรวมถึงสีอะไรอย่างนี้ด้วยอย่างผ้าม่านเนี่ยครึ่งนึงขาวครึ่งนึงน้ำเงินเริ่มมีการหยอดสีอะไรต่างๆเข้ามานะครับใช่ครับเดี๋ยวจากตรงนี้เราจะไปดูอีกหนึ่งห้องของน้องอีกคนหนึ่งใช่ครับเดี๋ยวพาไปดูครับโอเคตอนนี้ก็มาอีกหนึ่งห้องนอนนะครับอันนี้ทางฝั่งหน้าบ้านบ้างใช่ครับแต่ก็เป็นดูเพล็กซ์เหมือนเดิมใช่แล้วก็จริงวิธีการวางแปลนก็คล้ายๆกันเลยนะจริงๆผมวางให้เหมือนกันเลยครับเพราะว่ามันก็พี่น้องกันเนาะแต่ว่าวิธีการตกแต่งห้องนี้ก็จะเป็นคลาสสิกชัดเจนกว่าอีกแบบหนึ่งก็คือ
ตามเจ้าของบ้าน เจ้าของเลย เจ้าของบ้านคนนี้ชอบแบบนี้ชอบให้มันนิ่มนวลเพราะฉะนั้นมันก็จะนิ่มนวลตามที่เขาต้องการนะครับแล้วก็โทนสีอย่างเมื่อกี้มันจะมีแอดเป็นน้ำเงินมาพวกนี้ก็จะเป็นแบบเขียวใช่เขียวสะท้อนแสงหรือแบบเลมอนอะไรใช่เป็นเลมอนอะไรอย่างเงี้ยครับหรือแม้กระทั่งตัวโคมไฟเองเป็นแบบเป็นปูนปั้นอะไรเงี้ยก็คืออยากได้ความนุ่มนวลหน่อยห้องนี้อ่ะชอบสว่างครับแต่ก็อย่างชั้นวางนี่ก็จะเป็นดีเทลเดียวกับที่บาร์ใช่ไหมใช่ครับเป็นดีเทลเดียวกับที่บาร์คือพอเราทำบ้านใหญ่ๆบางครั้งผมมองว่าดีไซน์ใหม่หมดเลยมันอาจจะทำให้มันสเปะสปะไปนิดนึงมันเยอะแล้วว่าเราก็หยิบบางอย่างกลับขึ้นมาใช้ข้างบนบ้างแล้วก็จะมีตัวหินไอแลนด์ตรงนี้กับเคาน์เตอร์ใช่อันนี้ก็จะเป็นหินของเพรโก้เหมือนกันเป็นโทนสีดำแบล็กมาคิน่าใช่ครับอันนี้เราทำเป็นโค้งเหมือนกันนะเหมือนเดิมโค้งจากตัดมาจากก้อนใหญ่และต่อลายด้วยนะต่อตรงนี้ซึ่งมันก็คือเป็นก้อนใหญ่ๆตรงนี้เลยนะที่เราเสียไปแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือตรงบันไดขึ้นไปเนี่ยมันมีพื้นที่เหมือนแบบใต้บันไดแล้วก็ข้างๆนิดนึงใช่ครับจริงๆผมเล่าให้ฟังว่าตอนดีไซน์บันไดเนี้ยมันมาทีหลังนะคือบ้านหลังนี้ถูกแบ่งเป็นกริดด้วยโครงสร้างพอมันถูกแบ่งด้วยกริดด้วยโครงสร้างแล้วแน่นอนทุกอย่างจะถูกทำเป็นล็อกมันเหลือที่เท่านี้ให้ขึ้นข้างบนเราก็มา define กันว่าตอนดีไซน์เราก็มา define ตั้งแต่สถาปัตย์นะครับเรา define กันว่าบันไดด็อกเล็กหรอบันได L หรอสุดท้ายผมได้บันไดวนมาเพราะว่าเราอยากได้พื้นที่ตรงนี้ open to below อยากได้สูงอยากได้โปร่งเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นเหมือนชิ้นหนึ่งเข้าไปวางมันก็เลยเกิดบันไดนี้ขึ้นส่วนพอวางบันไดนี้เข้าไปเสร็จปุ๊บพอมันเป็นเหมือน sculpture หรือประติมากรรมแล้วเนี่ยมันก็ดันเหลือที่ว่างมันก็เลยเกิดที่นั่งข้างใต้เนี้ยเกิดขึ้นมาผมเรียกว่าโดยบังเอิญละกันส่วนหน้าต่างแน่นอนครับมันถูกเปิดทุกบล็อกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแสงมันก็เข้ามากลายเป็นว่าที่ตรงนี้คือที่ที่ทุกคนชอบผมก็ชอบนะผมรู้สึกมันน่านั่งแล้วก็ในส่วนของบันไดขึ้นไปจนถึงด้านบนเนี่ยเห็นว่ามันมีดีเทลในส่วนของการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมใช่คือทั้งสองห้องอะครับพอมันเป็นบ้านของมันเองพอมันมีธีมของมันพอมันหมุนขึ้นไปข้างบนปุ๊บอะอย่างห้องนู้นคิ้วบัวจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำมันวัยรุ่นขึ้นมันซิ่งขึ้นแล้วมันก็ตอบรับกับไออินดัสเทรียลข้างล่างห้องนี้เองก็เหมือนกันพอหมุนขึ้นไปปุ๊บทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนในห้องรายละเอียดก็จะลดลงโมเดิร์นไนซ์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหลือแค่คิ้วบัวเส้นเดียวบัวเปลี่ยนสีวัยรุ่นขึ้นเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างถูกเชฟให้มันอายุน้อยลงตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนชั้น5นะครับซึ่งชั้น5เนี่ยนอกจากจะขึ้นผ่านมาทางบันไดหรือลิฟต์แล้วเนี่ยเราสามารถจะออกจากยูนิตดูเพล็กซ์ของน้องทั้งสองคนได้ด้วยแล้วก็สิ่งที่เราเจอก็คือมันเป็นไม่รู้ว่าเรียกว่าเป็นห้องอะไรดีนะแต่มันเป็นห้องกระจกห้องกระจกซึ่งไม่ควรอยู่ในบ้านคลาสสิกแล้วก็เป็นพื้นที่ส่วนกลางเหรอใช่ครับเป็นคือห้องนี้ตอนแรกไม่มีแล้วก็อยากให้มีเพราะเนื่องจากว่าอยากให้น้องๆมีพื้นที่ส่วนกลางคลับเฮาส์ของตัวเองเล็กๆออกมาทำกิจกรรมมาเล่นเกมกันหรือเพื่อนมาจะได้ไม่ต้องลงไปรบกวนชั้น2ในเวลาที่เหมือนเซปเรตเวลากันแล้วก็ภายในห้องนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบฝ้าสูงด้วยเป็นฝ้าสูงเพราะว่าถ้าพี่แก๊ปเห็นฝั่งนั้นมันจะมีทางออกบันไดหนีไฟมันมีความสูงของตรงนั้นอยู่เราก็เลย extension ความสูงตรงนี้ขึ้นไปห้องนี้มันก็เลยได้สูงแล้วผมเลยรู้สึกว่าอย่างที่ผมเล่ามาตั้งแต่ข้างล่างผมอยากให้บ้านนี้มันเป็นกล่องแต่ว่าข้างในมันไม่เป็นกล่องเพราะฉะนั้นมันก็เลยอยู่ดีๆที่ไม่ควรจะมี double height space มันก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับจากดูบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มานั่งคุยเพิ่มเติมมีเอ็มมาเพิ่มครับเอ็มก็คือเป็นผู้รับเหมางานตกแต่งภายในนะครับที่ชวนเอ็มมาเพราะว่าในช่วงปิดท้ายเนี่ยก็อยากจะให้ทั้งเบิร์ดและเอ็มเนี่ยแชร์เรื่องของงานก่อสร้างด้วยเพราะว่าจริงๆมันก็ถือว่าเป็นความสำคัญในบ้านนี้ก็คือ6ปีเลย6ปีครับแล้วก็ด้วยความที่2,500 ตารางเมตร5 ชั้นแล้วก็ดีเทลมันยุบยิบมหาศาลเยอะมากพอจะมีมุมมองมีเทคนิคมีคำแนะนำอะไรบ้างไหมไอ้6ปีเนี่ย
ต้องบอกก่อนอย่าเพิ่งไปกลัวมันนะมันผ่านอะไรหลายอย่างมามันผ่านโควิดมามันด้วยคอนดิชันหลายๆอย่างเช่นที่ตั้งของเราการทำงานที่เราทำได้มันต้องเรียงลำดับมันทำลุมๆกันพร้อมๆกันไม่ได้ขนวัสดุเข้ามาพร้อมกันไม่ได้เพราะฉะนั้นบน6 ปีเนี่ยผมเรียกว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมกันนะครับสำหรับขนาดที่ใหญ่ขนาดนี้แล้วผมเรียกว่าพีซที่เราอยากทำให้ละเอียดขนาดนี้ซึ่งทางเจ้าของเองเราเองเข้าใจตรงกันครับเอ็มมีตรงไหนติดค้างอยู่ในใจ มีตรงไหนที่ฝังใจครับอย่างที่เบิร์ดเล่าให้ฟังว่าเอ็มบอกเฮ้ยอันนี้ต้องทำอย่างนี้จริงๆหรอมันจำเป็นจริงๆหรอวะ ผมเข้ามาปีที่4ความยากของการเข้ามาปีที่4คือเหมือนเราเป็นไม้สุดท้ายอะครับเรามีหน้าที่มาพาลูกค้าเข้าอยู่บ้านพอรับแบบอะมันมีหลายอย่างต้องจัดการมาก จัดการทั้งเรื่อง จัดการทั้งเรื่องแบบมันจะออนไซต์ให้สเกลมันพอดีได้ยังไงมันมี requirement จากสินแสที่เราก็แบบเราไม่เคยทำอย่างประตูเอียงด้านทางเข้าที่เราเพิ่งเจอมาเนาะแล้วก็เรื่องของดีเทลดีไซน์ที่อย่างว่าครับ MOL ค่อนข้างจะมีดีเทลที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วใหม่เสมอมันผมโดนว่าเนาะ มันใหม่เสมอโดนตำหนิเพราะมันใหม่เสมอมันทำให้หลายๆครั้งเราต้องทำ mock up ครับอย่างถ้าเกิดว่าให้ลงนิดนึงว่าการที่เราทำ mock up 1:1ครับมันมีส่วนไหนบ้างจริงๆก็เบิร์ดมีคุยกับเราแล้วแหละแต่ถ้าสมมติว่าให้พูดทั้งหมดเลยอ่ะมีส่วนไหนบ้างสิ่งที่ผมทำ mock up 1:1ก็คือจริงๆพวกบัวทั้งหลายที่เราเห็นนะครับมันจะเป็นบัวที่คัสตอมทีนี้เราก็ต้องให้ทางทีมช่างคัสตอมตัวเซกชันของบัวแล้วก็แอปพรูฟกับทางดีไซเนอร์ว่าเซกชันแต่ละตัวที่อยู่ในสเปซในผนังต่างๆเหล่านี้proportion มันได้ไหมความเดปต่างๆของมันได้หรือเปล่าแล้วก็พวกเสาที่เราจะเห็นในห้องนี้ครับผมขึ้นตัวม็อกอัพชิ้นงานจริงหนึ่งชิ้นแล้วก็ทางทีมดีไซเนอร์เข้ามาดูคอมโพสิชันของมันว่าแบบความหนาระยะห่างล่องกรูฟแม้กระทั่งงานย้อมสีผมก็ทำตัวอย่างสีออกมาหลายๆเฉดเพื่อให้ดีไซเนอร์ดูว่าแบบเฉดไหนที่น้ำหนักมันกำลังพอดีกับห้องคือเราเองก็ไม่รู้ว่าตอนที่จัดเฟอร์นิเจอร์แล้วไลติ้งเข้ามาแล้วภาพสุดท้ายยังไงเหมือนผมก็ต้องคุยกับทางทีมดีไซเนอร์ว่าแบบพี่อยากได้หนักเบอร์ไหนอยากเห็นเสี้ยนไม้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็จะจูนกันหรือแม้กระทั่งตัวสแตนเลสด้านหลังที่เราเห็นนะครับจริงๆมันลื้อหลายรอบมากนะครับทางทีมคือขึ้นชิ้นโค้งมาดัดรอยต่อบางจุดพอมันอยู่แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่พอดีเราก็แก้ชิ้นงานกันใหม่เพื่อให้เห็นว่าชิ้นนี้ทั้งชิ้นมันดูสมูทอย่างที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ครับซึ่งเวลาทำ mock up พวกนี้ก็คือเราใช้วัสดุจริงด้วยใช่ครับทีนี้ถ้าสมมติว่าอย่างคนที่ดูอยู่เขาอยากจะทำอย่างนี้บ้างในมุมของการที่เราจะแนะนำเนี่ยการทำ mock up ต่างๆเหล่านี้มันมีคอสที่เพิ่มขึ้นไหมหรือว่ามันเสียเวลามากขึ้นไหมหรือเขาสามารถ request ได้หรือเปล่าเอาถามผมก่อนเลยนะคือผมมองว่ามันต้องตกลงกันระหว่างเจ้าของผู้รับเหมาแล้วก็ผู้ออกแบบคือถามว่ามันมีค่าใช้จ่ายไหมมันมีแหละแต่เพียงแต่ว่าในมุมผมมองว่าค่าใช้จ่ายนั้นคุ้มค่าไหมเช่นสมมติเราต้องทำไอ้เสาเนี้ย100 อันเราทำลองดูสักอันนึงที่เหลือเขาทำได้หมดแล้วอะแล้วมันจะไม่เสียหายไม่ต้องรื้อไม่ต้องแก้ผมว่าน่าสนใจนะหรือเชลนี้เท่าไหร่อ่ะแล้วถ้าเชลนี้ทำแล้วต้องรื้อสัก10 รอบกับเหลือรื้อ3 รอบไม่ใช่ไม่รื้อเลยนะเพราะเขาบอกเขารื้อ แต่รื้อเพราะมันไม่เนียบนะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันลดความเสียหายลงอ่ะผมว่าถ้าเป็นผมแนะนำดีไซเนอร์เองผมเชื่อว่าทุกท่านจะรู้ว่าอะไรสำคัญในงานพอเรารู้ว่าอะไรสำคัญในงานเพราะฉะนั้นสิ่งนั้นน่ะเราก็ให้ความสำคัญเราเลยทำ mock up เพื่อให้มันไม่พลาดแล้วได้ตรงตามที่ใจเราอยากได้กับอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือบางอย่างเจ้าของเขาอาจจะยังไม่เข้าใจภาพถ้ามันมีของเหล่านี้จะเข้าใจภาพมากขึ้นเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะจ่ายเงินหรือไม่จ่ายเงินในมุมมองผมมองว่ามันคุ้มนะกับงานที่ต้องการรายละเอียดที่ค่อนข้างลึกซึ้งผมมองในมุมมองผู้รับเหมาอะครับมันม็อกอัพมันถูกแบ่งเป็น2 ส่วนที่1คือทำเพื่อทำซ้ำอย่างที่พี่เบิร์ดว่าหลายๆจุดมันแบบทำ1 ทีมันใช้ทั้งบ้านเป็น typical detail อย่างเงี้ยผมว่ามันเวิร์กมันยอมลงทุน1 ครั้งเพื่อให้ออกมาสวยทุกครั้งกับอีกแบบนึงคือมันเหมือนกับเราทำชิ้นงานที่มันค่อนข้างพิเศษ
การทำม็อกอัพออกมาดูก่อนด้วยชิ้นงานจริงอาจจะเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างใช้เงินพอสมควรแต่มันดีกว่าความเสียหายในการรื้อทั้งหมดทิ้งตอนที่มันไม่เวิร์กผมว่ามันเซฟทั้งตัวผู้รับเหมาเองด้วยแล้วก็เจ้าของบ้านก็เห็นภาพทั้งหมดก่อนผมว่ามันปลอดภัยกว่าจริงๆก็ให้มองว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของ process การทำงานแหละเราอาจจะเสียเวลาช่วงต้นแต่หลังจากนั้นพอเราได้ต้นแบบเราได้วิธีการได้ how to อะไรมาแล้วเนี่ยจากนั้นมันก็จะ flow ไปแล้วใช่ครับมันก็จะ flow ไปแล้วครับ